เจ้าดีเพื่อนๆนี่ก็ป้อมได้ตัดต้นไม้ต้นนี้ไปไปทดลองแหลกแกนก็ถือว่าปล่อยใช้ได้นะครับนี่ก็ปอกเปลือกมันออกไปแล้วก็มีตัวดีก็หลายๆตัวนี่ก็เปื่อนจำตัวนี้ได้นะครับตัวที่ว่าอยู่หน้ากล้องตัวนี้ก็ตอนที่ว่าผมยังไม่ได้ตัดก็มันจะมีปับนี่อยู่เลยแต่ยังมีเปลือกอุ้มอยู่ก็เปิ่นก็มาได้เพิ่มเติมได้การนี้ตัดก็ไปแยกชิ้นตั้มเป็นตัวเล็กแล้วก็ตั้มเป็นตัวยาวเป็นตัวสั้นตัวเล็กๆก็ตั้มไล่แบบนะครับแต่จริงๆการกระตุ้นพัฒนาแต่ว่าผมมีประสบการณ์ในช่วงปีก่อนเหมือนตอนนี้ก็คือคงจะได้ดีว่านี้นะครับแต่นี่ก็เป็นข้อมูลแต่ว่าได้ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาก็เขียนตำราแล้วนะครับมีความแม่นยำเรื่องการจ่ายเจือกระตุน